แกะ iPhone 6s Plus ตาม1เข้าไปดูกันเลยครับเราเริ่มต้นจากการปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวถาดใส่ซิมออกก่อนนะครับมันจะมีน็อต2ตัวนะครับอยู่ท้ายน็อตท้ายเสร็จนะครับนี้เราจะเปิดตัวนี้ออกนะครับตัว iPhone 6s นะครับ 6s Plus ตัวเนี้ยเขาจะมีกาวเหนียวๆนะครับติดชีนขอบมาด้วยนะครับเราจะต้องใช้ใจเย็นๆหน่อยนะครับค่อยๆแกะไปนะครับเราก็จะเอาตัวพลาสติกเขาจะมีกาวเห็นไหมครับเป็นกาวยังยืดๆเนี่ยติดมาด้วยน่าจะช่วยในเรื่องของกันน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยครับพอแกะออกมาเสร็จนะครับทีนี้เราก็จะเริ่มจากการขันน็อตตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อจะถอดเอาขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนเลยนะครับน็อตขนาดจะไม่เท่ากันนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับงัดขึ้นมานะครับจะเป็นลักษณะนี้เวลาออกก็ใช้เล็บของเรานะครับหรือว่ามีไม้หรือพลาสติกนะครับงัดขึ้นมาก็ได้นะครับให้ระวังโดนพวกอะไหล่เล็กๆไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปโดนแตกนะครับนี้ก็แกะหน้าจอออกมาแล้วนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับถ้าเราจะทำการถอดแบตเตอรี่นะครับลอกเทปตัวนี้ออกมานะครับแล้วมันจะมีกาวสีขาวแล้วค่อยๆดึงออกมานะครับเราก็จะเอาแบตเตอรี่นี้ออกได้นะครับเดี๋ยวหนึ่งจะทำการถอดเมนบอร์ดตัวนี้ออกมานะครับแล้วเอาไปทำการซ่อมให้กับลูกค้านะครับแล้วก็จะมาประกอบใส่มาดูวิธีการแกะในส่วนของเมนบอร์ดเลยนะครับเราก็จะถอดตัวสายแพรของกล้องด้วยนะครับแล้วก็ก่อนถอดสายแพรตัวแพรชาร์จนะครับชาร์จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะมีสายสัญญาณเห็นไหมครับกดสายสัญญาณออกก่อนตรงนี้ก็จะมี1จุดนะครับสายสัญญาณนะครับกดออกแล้วทีนี้หนึ่งจะเริ่มขันน็อตแล้วก็จะมีสายสัญญาณตัวนี้จุดหนึ่งนะครับให้เราออกด้วยนะครับแล้วก็ค่อยออกมาจาก
ตัวตำแหน่งล็อกของเมนบอร์ดนะครับเขาจะมีล็อกสายสัญญาณอยู่ไม่งั้นเราจะถอดเมนบอร์ดออกไม่ได้นะครับเนี่ยแล้วใต้นี้ก็จะมีตัวล็อกอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยฮะครับแล้วก็ปลดออกกันนะครับยังมีจุดหนึ่งนะครับที่1ยังไม่ได้ปลดตัวชุดสายแพรตัวนี้นะครับเป็นแพรสวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้ว1ก็ค่อยๆดึงตำแหน่งตัวนี้ออกนะครับใส่สัญญาณนี่ครับนี้เดี๋ยว1จะเอาเมนบอร์ดอาการเขาคือติดไอคาวมานะครับเดี๋ยว1ก็จะเอาไปทำนะครับแล้วเดี๋ยว1จะเอานำมาใส่ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของการประกอบเครื่องนะฮะกับเข้าเหมือนเดิมนะครับก็จะใส่จากพวกตำแหน่งสายสัญญาณนี้ต่างๆนะครับนี่ครับเสียบตรงนี้ไปก่อนนะครับพอเสียบตรงนี้เสร็จนะครับค่อยๆนะครับสอดตัวนี้เอาแพรสวิตช์หลบนิดนึงแล้วก็แพรกล้องแล้วก็สอดเข้าไปนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในส่วนของสายสัญญาณด้านข้างเนี่ยครับให้เราทำการยึดใส่ให้ดีๆนะครับจะมียางนะครับเพื่อให้ล็อกไว้นะครับถ้าเราไม่ใส่เข้าตัวยางล็อกตัวนี้นะครับตัวนี้ฮะเวลาถาดซิมรูดเข้ารูดออกฮะมันจะมาเกี่ยวตัวสายสัญญาณนี้ได้นะครับใส่ให้ดีนะครับตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราก็ให้มันอยู่ในตำแหน่งของล็อกตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เก็บสายสัญญาณอีกทีนึงนะครับแล้วก็ใส่ตำแหน่งพอร์ตพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับใส่สัญญาณเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่สัญญาณตรงนี้ครับเราจะอยู่ข้างใต้นี้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับค่อยๆเลาะจะทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบเมื่อขันน็อตแล้วนะครับทีนี้เราก็มาใส่แบตเตอรี่ได้เลยครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการใส่จอนะครับให้เราใส่จากด้านบนก่อนนะครับใส่จากด้านบนนะครับสวมลงไปนี้เสร็จนะครับแล้วค่อยๆกดลงไปนะครับไล่ลงไปนะครับนี่ครับแล้วก็ที่ใส่ซิมนะครับใส่แล้วทีนี้ก็ขันน็อต2ตัวนี้เราก็ลองเปิดเครื่องครับพร้อมกับเสียบสายชาร์จไปด้วยนะครับว่าระบบการชาร์จหรือว่าเปิดเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน1โมบายมุกเหล็กบนช anel ของ YouTube นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับสวัสดีครับ